ลองจินตนาการถึงอาวุธที่มีพลังทำลายล้างมากกว่าระเบิดที่ถล่มญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่2ดูนะคะลองคิดว่ามันรุนแรงกว่านั้นสัก20เท่าดูค่ะเป็นภาพที่ไม่อยากจะนึกถึงเลยครับใช่ค่ะแต่นั่นคือค่าเฉลี่ยของความร้ายแรงของอาวุธนิวเคลียร์ในยุคปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่จริง20เท่านี่คือสเกลที่สามารถลบเมืองทั้งเมืองหายไปได้ในพริบตาเดียวเลยนะครับๆค่ะและสิ่งที่คอยเหนี่ยวรั้งไม่ให้พลังทำลายล้างระดับนี้ถูกนำมาใช้ หรือว่าถูกสร้างเพิ่มขึ้นอย่างตามใจชอบกลับเป็นเพียงสนธิสัญญาฉบับหนึ่งที่ร่างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1968 เท่านั้นเองค่ะซึ่งตอนนี้กฎเกณฑ์ที่ว่านี้ก็กำลังถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงเลยในภูมิภาคตะวันออกกลางครับถูกต้องค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยเจาะลึกข้อมูลเบื้องหลังวิกฤตนิวเคลียร์และสมดุลอำนาจในตะวันออกกลางกันแบบจริงจังเลยนะคะครับผมเป้าหมายของการเจาะลึกของเราในวันนี้คือการชำแหละรากฐานของกติกาควบคุมอาวุธนิวเคลียร์โลกค่ะว่าทำไมถึงต้องมีกติกานี้สถานะปัจจุบันของอิหร่านเป็นยังไงและมันส่งผลกระทบต่อภูมิภาคนี้ยังไงบ้างเป็นหัวข้อที่มีความเปราะบางสูงมากนะครับใช่ค่ะดังนั้นขออนุญาตย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนตรงนี้ก่อนเลยว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้เราจะนำเสนอข้อเท็จจริงตามโครงสร้างของแหล่งข้อมูลที่เรามีเท่านั้นนะคะจะไม่มีการฝักฝ่ายฝ่ายใดหรือว่าเลือกข้างทางการเมืองใดๆทั้งสิ้นค่ะเพราะเรื่องนี้มีเดิมพันสูงเกินกว่าที่จะเอาอคติเข้ามาจับค่ะเห็นด้วยอย่างยิ่งครับคือถ้าเราเอาตัวเลขความรุนแรงระดับ20เท่ามาเป็นตัวตั้งเนี่ยมันอธิบายได้ชัดเจนในตัวเองเลยว่าทำไมกรอบกฎหมายระหว่างประเทศถึงต้องมีความเข้มงวดขนาดนี้อาวุธนิวเคลียร์ยุคใหม่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ยุทธวิธีทางการทหารนะครับแต่มันเปลี่ยนนิยามของการดำรงอยู่ของมนุษยชาติไปเลยคือความเสี่ยงมันไปถึงระดับการสูญพันธุ์เลยใช่ไหมคะใช่ครับด้วยสเกลการทำลายล้างที่ควบคุมไม่ได้ขนาดนี้ประชาคมโลกก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสร้างเส้นขีดแดงที่ชัดเจนที่สุดขึ้นมาเส้นขีดแดงที่ว่าก็คือการไม่อนุญาตให้มีการขยายอาวุธใช่ไหมคะถูกต้องครับการขยายอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาดในสายตาของประชาคมโลกครับซึ่งไอ้เส้นขีดแดงที่ว่านี้มันพาเราย้อนกลับไปถึงจุดกำเนิดของกลไกการควบคุมในยุคสงครามเย็นเลยนะคะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตึงเครียดมากข้อมูลที่เรามีชี้ให้เห็นว่าหลังจากที่มหาอำนาจ5ประเทศครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จโลกก็ตกอยู่ในสภาวะที่หวาดระแวงถึงขีดสุดเลยค่ะแต่สิ่งที่ผลักดันให้เกิดการสร้างกติการะดับโลกอย่างสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือ NPT ในปี 1968 เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความหวาดกลัวว่านิวเคลียร์จะกระจายไปอยู่ในมือของทุกรัฐบาลเท่านั้นนะคะครับมันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากซ่อนอยู่นั่นก็คือเรื่องของต้นทุนมหาศาลจากการแข่งขันสะสมอาวุธค่ะอ่าประเด็นเรื่องต้นทุนนี่แหละครับคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่แท้จริงของการเกิด NPT เลยมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอคะในการรักษาอาวุธพวกนี้ไว้มหาศาลครับการรักษาสถานะมหาอำนาจนิวเคลียร์หมายถึงการต้องผลาญงบประมาณแผ่นดินทรัพยากรบุคคลแล้วก็เทคโนโลยีขั้นสูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับมันเป็นภาระทางเศรษฐกิจที่หนักหน่วงมากจนแม้แต่ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในตอนนั้นก็ยังแทบจะแบกรับภาระนี้ไม่ไหวครับคือไม่ใช่แค่สร้างเสร็จแล้วจบแต่ต้องดูแลรักษามันไปตลอดด้วยใช่ครับสนธิสัญญา NPT ก็เลยถูกออกแบบมาบนโครงสร้างของการประนีประนอมเชิงผลประโยชน์ครับประนีประนอมยังไงคะคือประเทศที่มีอาวุธอยู่แล้วจะมีพันธะที่ต้องมุ่งสู่การลดจำนวนอาวุธลงในอนาคตครับเพื่อแลกกับการที่ประเทศอื่นๆซึ่งยังไม่มีอาวุธเนี่ยยอมสละสิทธิ์และให้คำมั่นว่าจะไม่สร้างมันขึ้นมาใหม่ครับเป็นเหมือนข้อตกลงแลกเปลี่ยนกันเลยนะคะครับโครงสร้างนี้คือเสาหลักที่ค้ำยันความมั่นคงของโลกมาตลอดหลายทศวรรษเลยครับแต่ทีนี้ความท้าทายของโครงสร้างปี 1968 ที่ว่านี้ก็คือมันตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ว่าทุกฝ่ายจะรักษาคำพูดและยอมรับการตรวจสอบอย่างโปร่งใสค่ะซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเลยใช่ค่ะพอเรานำกรอบของ NPT มาทาบทับกับวิกฤตในตะวันออกกลางปัจจุบันโดยเฉพาะในกรณีของประเทศอิหร่านมันเกิดความตึงเครียดในเชิงโครงสร้างอย่างรุนแรงเลยค่ะครับข้อมูลระบุชัดเจนเลยนะคะว่าอิหร่านคือหนึ่งในประเทศที่ลงนามใน NPT และจนถึงวินาทีนี้สนธิสัญญาก็ยังคงมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายค่ะคืออิหร่านไม่ได้ถอนตัวออกไปจากสนธิสัญญาใช่ไหมครับถูกต้องค่ะอิหร่านยังอยู่ในสถานะรัฐภาคีนั่นแปลว่าภายใต้กติกานี้อิหร่านมีพันธะผูกพันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยพันธะที่ว่าก็คือการต้องอนุญาตให้ตรวจสอบใช่ค่ะ
ต้องอนุญาตให้ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ IAEA เข้าไปตรวจสอบพื้นที่และกิจกรรมทางนิวเคลียร์แบบไม่มีเงื่อนไขค่ะเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ที่เข้าไปดูงานเฉยๆนะครับแต่เขาทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีความมั่นคงระดับโลกอ๋อเป็นออดิเตอร์ด้านความมั่นคงเลย ครับการตรวจสอบที่โปร่งใสและเข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุมคือสิ่งเดียวที่จะการันตีให้ประเทศรอบข้างและประชาคมโลกมั่นใจได้ครับมั่นใจว่าโครงการนิวเคลียร์นั้นปลอดภัยใช่ไหมคะมั่นใจว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่ประเทศนั้นๆกำลังพัฒนาอยู่ถูกจำกัดไว้แค่การใช้งานทางสันติจริงๆครับอย่างเช่นเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าใช้ในทางการแพทย์อะไรทำนองนี้ใช่ครับหากไม่มีกระบวนการของ IAEA เข้ามายืนยันส่วนที่สัญญา NPT ก็แทบจะกลายเป็นเพียงกระดาษเปล่าที่ไม่มีอำนาจบังคับใช้ใดๆเลยครับและนั่นก็คือจุดหักเหของวิกฤตที่เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ตอนนี้เลยค่ะเกิดอะไรขึ้นครับในช่วงที่ผ่านมาข้อมูลจากการเจาะลึกชี้ให้เห็นว่าปมปัญหาที่ทำให้ตะวันออกกลางระอุขึ้นมาเกิดจากการที่อิหร่านเลือกที่จะปฏิเสธการให้เจ้าหน้าที่จาก IAEA เข้าทำการตรวจสอบตามที่ระบุไว้ในข้อตกลงค่ะโอ้โหนี่คือการปิดประตูใส่ผู้ตรวจสอบเลยนะครับใช่ค่ะลองนึกภาพตามนะคะว่าในระดับภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเมื่อกลไกเดียวที่ใช้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจถูกปิดกั้นความคลุมเครือย่อมเข้ามาแทนที่ค่ะอืมและความคลุมเครือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาวุธทำลายล้างสูงมันสร้างแรงกระเพื่อมที่น่ากลัวมากทีเดียวนะคะน่ากลัวมากครับเพราะความคลุมเครือที่ว่าเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงชั้นดีของการสร้างความหวาดระแวงในภูมิภาคเลยครับมันกระทบต่อความมั่นใจของประเทศเพื่อนบ้านโดยตรงเลยใช่ไหมคะแน่นอนครับถ้าเราวิเคราะห์ตามหลักการรักษาสมดุลอำนาจสมมุติว่าความคลุมเครือนี้นำไปสู่จุดที่อิหร่านสามารถสร้างอาวุธนิวเคลียร์ได้สำเร็จจริงค่ะๆสิ่งที่ตามมาจะไม่ใช่แค่การออกมาประณามจากนานาชาติเท่านั้นนะครับแต่มันคือการพังทลายของโครงสร้างความมั่นคงในตะวันออกกลางทั้งหมดเลยครับหมายความว่าประเทศอื่นก็จะไม่ยอมอยู่เฉยๆเหมือนกันถูกต้องครับประเทศรอบข้างที่เคยพึ่งพาสมดุลอำนาจแบบเดิมจะถูกบีบให้ต้องประเมินภัยคุกคามระดับชาติของตัวเองใหม่ทันทีเลยครับอืมเพราะไม่มีประเทศไหนยอมตกอยู่ในสถานะที่เป็นรองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับชาติที่มีอาวุธนิวเคลียร์ตั้งอยู่ติดพรมแดนตัวเองหรอกครับซึ่งนี่ก็คือความเสี่ยงของการเกิดผลกระทบแบบโดมิโนตามที่ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกได้ระบุไว้เลยค่ะเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่อันตรายมากครับใช่ค่ะมันคือสถานการณ์ที่ประเทศเพื่อนบ้านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มสร้างหรือจัดหาอาวุธนิวเคลียร์มาไว้ในครอบครองบ้างเพื่อเอามาคันอำนาจและปกป้องอธิปไตยของตัวเองใช่ไหมครับฮะกลายเป็นว่าความพยายามที่จะควบคุมอาวุธในตอนแรกกลับไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธระลอกใหม่ในพื้นที่ที่เปราะบางที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซะอย่างนั้นค่ะแล้วนอกเหนือจากความเสี่ยงทางทหารที่สูงลิ่วเลยนะครับการแข่งขันสะสมอาวุธระลอกใหม่นี้จะดูดซับทรัพยากรทางเศรษฐกิจมหาศาลของทั้งภูมิภาคเลยครับอืมมันจะดึงให้ประเทศเหล่านี้กลับเข้าไปสู่วังวนแห่งความสูญเสียแบบที่ NPT เคยพยายามจะแก้ปัญหาไว้เมื่อเกือบ60 ปีที่แล้วครับคือย้อนรอยประวัติศาสตร์ช่วงสงครามเย็นเลยนะคะใช่ครับโดมิโนตัวนี้ไม่ได้ล้มทับแค่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับแต่มันจะเปลี่ยนผ่านตะวันออกกลางให้กลายเป็นสมรภูมิของความตึงเครียดทางนิวเคลียร์แบบถาวรเลยซึ่งถือเป็นสถานการณ์ที่โลกยุคปัจจุบันแทบจะไม่มีกลไกอื่นใดมารองรับความเสี่ยงนี้ได้เลยนะคะนอกจาก NPT ที่กำลังสั่นคลอนอยู่นี้น่ากังวลจริงๆครับท่ามกลางเดิมพันที่สูงลิบลิ่วและความซับซ้อนทางการเมืองแบบนี้นะคะแหล่งข้อมูลของเราได้เน้นย้ำประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากประเด็นไหนครับคือเขามองว่ามันเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ติดตามสถานการณ์เลยค่ะนั่นก็คือเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อค่ะเรื่องนี้จำเป็นมากครับในบริบทปัจจุบันเพราะในความขัดแย้งระดับนี้พื้นที่ข่าวสารคือสมรภูมิรบอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะข้อมูลเตือนให้เราพิจารณาข่าวสารอย่างรอบคอบค่ะครับเพื่อไม่ให้เราตกเป็นเครื่องมือของสื่อที่มีผลประโยชน์แอบแฝงหรือสื่อที่เลือกข้างอย่างสุดโต่งค่ะรวมถึงความพยายามในการสาดโคลนใส่ร้ายประเทศอื่นโดยไม่มีฐานตรรกะหรือข้อเท็จจริงรองรับด้วยใช่ไหมครับใช่เลยค่ะการเข้าใจรากฐานของปัญหาจริงๆจึงสำคัญมากซึ่งการมีพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับ NPT และบทบาทของ IAEA อย่างที่เรากำลังเจาะลึกกันอยู่นี้แหละครับมันทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องสแกนข่าวสารชั้นเยี่ยมให้เราเลยเป็นตัวกรองข้อมูลชั้นดีเลยใช่ไหมคะใช่ครับเมื่อเราเห็นข่าวความขัดแย้งเราก็จะไม่ถูกพัดพาไปตามวาทกรรมทางการเมืองหรือการปลุกปั่นทางอารมณ์ง่ายๆครับอืมแต่เราจะสามารถตั้งคำถามกลับไปที่แก่นของโครงสร้างได้เลยว่า
ตอนนี้รัฐภาคีปฏิบัติตามพันธะทางกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่ามีการอนุญาตให้ตรวจสอบพื้นที่อย่างโปร่งใสจริงๆหรือเปล่าถูกต้องครับข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเหล่านี้จะช่วยกรองความจริงออกจากโฆษณาชวนเชื่อและทำให้เรามองเห็นภูมิทัศน์ของปัญหาได้อย่างทะลุปลุกโปร่งครับเป็นกลางและอิงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะคะครับผมสรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลวิกฤตนิวเคลียร์ในตะวันออกกลางจากกรณีของอิหร่านในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพที่กว้างกว่าแค่เรื่องความขัดแย้งระดับภูมิภาคจริงๆค่ะมันสะท้อนภาพใหญ่ของโลกเลยนะครับใช่ค่ะมันคือการชี้วัดประสิทธิภาพของสถาปัตยกรรมระดับโลกที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1968 อย่างสนธิสัญญา NPT เลยครับมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าความโปร่งใสผ่านการตรวจสอบของตัวกลางอย่าง IAEA นั้นมีความสำคัญระดับคอขาดบาดตายเลยนะคะและที่สำคัญที่สุดมันคือภาพสะท้อนของความเสี่ยงขั้นสูงสุดที่จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของการแพร่ขยายอาวุธครับหากกติกาที่โลกอุตสาหยึดถือร่วมกันมาอย่างยาวนานถูกละเมิดลงอย่างเปิดเผยค่ะซึ่งความรู้ที่เราสกัดออกมาจากข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวบนหน้ากระดาษวิชาการหรือว่าเป็นเรื่องไกลตัวเราอีกต่อไปแล้วนะคะไม่ไกลตัวเลยครับแต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานในการทำความเข้าใจโลกที่เราอาศัยอยู่เลยครับการรู้เท่าทันกติการะหว่างประเทศและกลไกการขับเคลื่อนอำนาจจะช่วยติดอาวุธทางความคิดให้ผู้ที่ติดตามข่าวสารครับทำให้เราสามารถวิเคราะห์สถานการณ์โลกได้อย่างเฉียบคมและมีเหตุมีผลนะคะครับและที่สำคัญคือจะได้ไม่ถูกชักจูงด้วยอคติที่ถูกสร้างขึ้นโดยสื่อวางกลุ่มด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะและจากโครงสร้างข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ชำแหละกันมาอย่างเข้มข้นในวันนี้นะคะนำไปสู่ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าขบคิดมากๆค่ะครับผมเป็นประเด็นที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความมั่นคงของโลกไปตลอดกาลเลยนะคะลองค่อยๆคิดตามดูนะคะได้ครับหากเป้าหมายสูงสุดของโลกคือการควบคุมไม่ให้อาวุธที่มีความรุนแรงกว่าในอดีตถึง20เท่ากระจายตัวออกไปครับแต่กลไกการตรวจสอบระดับนานาชาติที่เปรียบเสมือนหูตาของโลกอย่าง IAEA กลับสามารถถูกประเทศที่อยู่ในสนธิสัญญาปฏิเสธการเข้าถึงได้อย่างเป็นรูปธรรมแบบนี้มันย้อนแย้งในตัวมันเองนะครับชวนให้คิดต่ออย่างจริงจังเลยค่ะว่าสนธิสัญญาที่ร่างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1968 ด้วยบริบทของโลกในวันนั้นเนี่ยยังคงมีเครื่องมือหรือว่ามีอำนาจบังคับใช้ที่เพียงพอจะรักษาสมดุลของโลกในยุคปัจจุบันเอาไว้ได้อีกหรือไม่เป็นคำถามที่หนักอึ้งมากครับหรือท้ายที่สุดแล้วโลกของเราอาจจะกำลังก้าวเข้าสู่จุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเผชิญกับการจัดระเบียบโครงสร้างอำนาจใหม่ทั้งหมดในอนาคตอันใกล้นี้กันแน่เป็นประเด็นที่คนติดตามข่าวสารต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับว่าระเบียบโลกเก่าจะพังทลายลงหรือจะมีการสร้างกลไกใหม่ขึ้นมาทดแทนใช่ค่ะลองนำประเด็นนี้ไปพิจารณาและใคร่ครวญกันต่อนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลอันแสนเข้มข้นในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ